เราทุกคนต่างมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ครับอิคิไกปรัชญาจากแดนอาทิตย์อุทัยในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาค้นหาอิคิไกของตัวเองหากคุณค้นพบสิ่งนี้ชีวิตต่อจากนี้จะมีความหมายหรือถ้าคุณยังไม่ค้นพบคุณจะรู้เองว่าเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อคืออะไรในพาร์ทนี้เราจะมาเรียนรู้ปรัชญาที่ลึกซึ้งที่สุดของการมีชีวิตอิคิไกเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ครับ You are listening to the Library Podcast. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิตไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรงานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองในงานนี้คือที่ที่เหมาะสมกับทุกท่านครับงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์แล้วก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในช่วงหลังๆมาผมมีโอกาสได้เรียนรู้ปรัชญาของฝั่งทางญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับทั้งวาบิซาบิคินซุงิและเช่นเคยอิคิไกตัวผมเองเป็นคนที่ค่อนข้างชื่นชอบปรัชญาฝั่งเขาเพราะมันเป็นปรัชญาที่คลาสสิกและหากพูดถึงปรัชญาที่คลาสสิกของการมีชีวิตหนีไม่พ้นอิคิไกครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ผมจะมาเริ่มต้นตรงนี้ก่อนผมจะให้คุณผู้ฟังหาอิคิไกของตัวเองอิคิไกคืออะไรอิคิไกครับเป็นปรัชญาหรือวิถีการใช้ชีวิตแบบหนึ่งซึ่งจริงๆเราก็ใช้ชีวิตด้วยอิคิไกกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปรัชญาเขาได้เอามาต่อยอดมาถ่ายทอดให้คนได้เข้าใจเหตุผลของการมีชีวิตอย่างลึกซึ้งและถ้าหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงจุดนี้แน่นอนเราทุกคนต้องการรู้ถึงเหตุผลในการมีชีวิตผมได้สรุปบทเรียนมาไว้ในสมุดเล่มนี้แล้วนะครับซื้อได้นะครับขออนุญาตขายของครับสมุดเล่มนี้ทีมงานทำมาให้แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ให้การสนับสนุนขายดีจนแพ็คไม่ทันแล้วครับใกล้จะหมดแล้วนะครับก่อนอื่นเลยผมจะมาเริ่มให้คุณผู้ฟังค้นหาอิคิไกของตัวเองกันก่อนอิคิไกครับก่อนอื่นผมจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนในชีวิตของเราจะมีอยู่4วงนี้คือสิ่งที่เรากระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหากคุณผู้ฟังเจอ4วงกลมวงนี้ชีวิตคุณจะมีคุณค่าสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับผมจะเริ่มมาที่วงกลมวงที่1ของอิคิไกสิ่งที่คุณรักครับ what you love อะไรคือสิ่งที่คุณผู้ฟังรักคุณผู้ฟังรู้สึกว่าสามารถทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับไม่จำเป็นจะต้องได้ผลตอบแทนจากสิ่งนั้นด้วยแต่คุณก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นคือวงกลมวงที่1ถ้ามีแล้วนะครับเขียนเอาไว้ขออนุญาตให้ทุกท่านเตรียมสมุดกับปากกานะครับอิคิไกจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อวงกลมวงที่2 what the world needs สิ่งที่โลกต้องการอะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่โลกต้องการบางท่านอาจจะเรียกว่างานเป็นภารกิจหรือเป็นการทำการกุศลอะไรบางอย่างเป็นสิ่งที่โลกต้องการวงกลมวงที่3 what you can be paid forสิ่งที่คุณทำแล้วสิ่งนั้นให้ผลตอบแทนกลับมาอันนี้ก็ตรงตัวครับมักจะเป็นงานที่เราทำนั่นเองวงกลมวงที่4สิ่งที่คุณทำได้ดีครับอะไรคือสิ่งที่เราสามารถทำแล้วรู้สึกว่าเราเหนือกว่าค่าเฉลี่ยเราทำออกมาแล้วมันทำได้ดีมากเลยเราทำแล้วมักจะอยู่ในช่วง flow state ได้ง่ายกว่าการทำกิจวัตรอื่นๆนี่คือ4วงกลมของอิคิไกครับผมเอามาเฉลยให้คุณผู้ฟังก่อนเลยเพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้ค้นหาอิคิไกของตัวเองย้ำอีกครั้งนะครับหากคุณผู้ฟังยังหา
วงกลมวงใดวงหนึ่งไม่เจอไม่เป็นไรเลยครับและผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะตอบไม่ได้ทุกวงหากคุณยังตอบไม่ได้นั่นแหละครับคือเหตุผลที่เราควรมีชีวิตค้นหาอิคิไกนั่นเองสำหรับใครที่ค้นหาได้แล้วเก็บไว้ให้ดีอิคิไกที่คุณหาเจอนั่นแหละครับคือเหตุผลที่คุณต้องมีชีวิตอิคิไกก็จะประกอบด้วย4วงกลมนะครับผมได้เอามาให้คุณผู้ฟังมันจะเป็น4วงกลมและเป็นเหตุผลของการมีชีวิตอยู่แต่สิ่งที่มันน่าสนใจของอิคิไกมันไม่ได้มีแค่นั้นครับวิถีชีวิตของเขาน่าสนใจไม่แพ้กันหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้ไปทำการวิจัยแล้วก็สังเกตการณ์เกี่ยวกับคนที่อายุยืนจะมีทั้งประเทศญี่ปุ่นอันนี้แน่นอนครับประเทศกรีซฝั่งแคลิฟอร์เนียของ USA แล้วก็ประเทศอิตาลีนะครับคนที่มีอายุยืนเกิน100กว่าปีล้วนมีวิถีชีวิตแบบนี้ครับอิคิไกคุณเฮกเตอร์กาเซียแล้วก็คุณฟรานซิสมิราเลสเขาก็ไปสำรวจมาเลยครับเพื่อที่จะหาให้เจอว่าเหตุผลจริงๆที่พวกเขาอายุยืนแล้วมีความสุขคืออะไรแล้วคำตอบที่ได้รับลึกซึ้งมากครับเราจะมาค่อยๆไล่เรียงกันไปเลยผมจะมาเริ่มที่หัวข้อนี้ก่อนจะเป็นส่วนที่2ของเอพิโซดนี้ The Path of Ikigai ครับวิถีแห่งอิคิไกวิถีชีวิตแห่งอิคิไกก็คือการมีชีวิตด้วยความสมดุลสงบสุขรู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมซึ่งบางทีสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้ค้นหาได้ภายในชั่วข้ามคืนเราจะต้องค่อยๆกระเทาะความเข้าใจตัวเองไปเรื่อยๆกระเทาะความเข้าใจปรัชญาในการมีชีวิตตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ในการมีชีวิตหนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้2อย่างสำหรับวิถีของอิคิไกนะครับข้อที่1 active ครับจิตใจต้อง active ร่างกายก็จะต้อง active ตรงนี้หากให้ผมกล่าวถ้อยคำง่ายๆเลยก็คือหากอยากมีชีวิตยืนยาวแล้วก็มีความสุขสิ่งแรกที่คุณจะต้องให้ความสำคัญมากที่สุดคือทำยังไงก็ได้ให้จิตใจและร่างกายทำงานครับหาบางอย่างให้เขาทำคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวที่ว่าพอคนคนหนึ่งเริ่มเกษียณเริ่มไม่ได้ทำงานจากที่เคยทำงานแล้วมีความฝันว่าวันหนึ่งจะเกษียณไม่ต้องทำงานแต่พอเขาเกษียณจริงๆเขาเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายเลยรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันมันไม่มีความสุขเลยทั้งที่การเกษียณเคยเป็นสิ่งที่เขาปรารถนามันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับรหัสพันธุกรรมทาง DNA ของเราเกิดมาเพื่อทำงานครับคำว่าทำงานในที่นี้งานคือสิ่งที่ทำแล้วไปแก้ปัญหาหรือไปสร้างโอกาสให้ผู้อื่นการทำงานที่แท้จริงไม่ใช่การเพื่อรับผลประโยชน์โดยตรงเมื่อเราแก้ปัญหาให้คนอื่นได้เมื่อเราแก้ปัญหาให้สังคมได้ผลตอบแทนที่เราไม่ได้ปรารถนามันจะตามมาในภายหลังนี่คือรูปแบบของการทำงานครับฉะนั้น active mind กับ active body จงพาจิตใจและร่างกายทำงานผมจะให้คุณผู้ฟังลองทบทวนใน1วันของตัวเองใน1วันนะครับสิ่งที่เราทำมีอะไรบ้างที่มันเป็นงานจริงๆเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันไปสร้างคุณค่าให้คนอื่นเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันไปสร้างโอกาสให้สังคมบางคนอาจจะเรียกว่าธุรกิจบางคนอาจจะเรียกว่าภารกิจที่เรากำลังทำอยู่อะไรก็ได้ครับอย่างน้อยใน1วันจะต้องมีกิจวัตรแบบนั้นสักอย่างครับกับอย่างที่2การจะมีชีวิตที่ยืนยาวและสงบสุขได้อาหารการกินครับคือหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของอาหารการกินไว้เยอะมากๆแต่ตรงนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกนะครับว่าจะต้องกินอาหารแบบไหนประเภทไหนแต่เขาบอกเอาไว้แบบนี้ในยุคปัจจุบันคุณผู้ฟังคิดว่าคนสมัยใหม่กับคนสมัยก่อนรูปแบบการกินแตกต่างไหมครับจริงๆแตกต่างมากหากพูดถึงเรื่องปริมาณในยุคสมัยก่อนคนจะบริโภคถ้านับเป็นแคลอรี่ก็จะเป็นประมาณ 1,700 ถึง 2,000 แคลอรี่แต่ทุกวันนี้ครับ 2,000 แคลอรี่คือขั้นต่ำแล้วครับ2,000 ถึง 2,500 คนทุกวันนี้บริโภคอาหารมากเกินไปและความเป็นจริงก็คือยิ่งกินเยอะยิ่งอายุสั้นคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับจริงๆแล้วที่มาที่ไปก็คือพอเรากินเยอะร่างกายก็จะต้องใช้พลังงานมหาศาลไปกับการย่อยและหลายครั้งอาหารที่เรากิน 2,000 ถึง 2,500 แคลอรี่เป็นอาหารที่มันไม่ได้มีประโยชน์ต้องยอมรับว่าถ้าคุณผู้ฟังเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าอาหารที่มันดีต่อสุขภาพราคามันจะสูงแต่ตรงกันข้ามอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพผ่านการปรุงแต่งเยอะมีรสชาติที่อร่อยราคามักจะถูกตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่จะต้องตระหนักให้ดีหากอยากมีชีวิตที่ยืนยาวสงบสุขสมดุลอาหารการกินสำคัญครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือการควบคุมปริมาณอาหารจะมีอยู่ปรัชญาหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารของฝั่งประเทศญี่ปุ่นทำยังไงก็ได้อย่าให้ปริมาณการกินอาหารเกิน 80% ภายในท้อง
มันเป็นความรู้สึกล้วนๆบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปมันถึง 80%หรือยังแต่เขาบอกเอาไว้แบบนี้เมื่อใดก็ตามที่กินอะไรเข้าไปแล้วเริ่มรู้สึกว่าแน่นแหละแต่ยังใส่ไปได้อีกหยุดเลยครับพอเลยเท่านั้นครับอันนี้คือกฎ 80% ของฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาไปสำรวจถึงเกาะโอกินาวาคนในฝั่งนั้นเขาจะมีอายุที่ยืนยาวมากถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ไปแถบนั้นนะครับจะรู้สึกเลยว่าหมู่บ้านแถบนั้นเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้จะมีผู้สูงอายุที่อายุต่ำสุดคือ80อายุสูงสุดก็คือ100อัพครับแต่คนเหล่านั้นกลับมีสุขภาพที่แข็งแรงบางคนยังเดินปั่นจักรยานยังเดินไปจ่ายตลาดได้อายุ100กว่านะครับเคล็ดลับที่เขาสุขภาพดีเขาบอกเลยมันจะมีหลักๆอยู่2อย่างก็คือการกินแล้วก็วิธีการเคลื่อนไหวในการใช้ชีวิตตรงนี้คือสิ่งที่หล่อหลอมพวกเขาให้มีอายุที่ยืนยาวนั่นเองพอฟังถึงตรงนี้คุณผู้ฟังเองก็อยากจะรู้ว่าแล้ววิถีชีวิตที่พวกเขาใช้กันในแต่ละวันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างวันหนึ่งนะครับเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารการเดินแล้วก็ความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์เป็นอะไรที่มีผลต่อความสุขหากชีวิตไม่มีความสุขชีวิตที่จะสมดุลและสงบสุขมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงความสัมพันธ์จะเป็นตัวแปรที่สำคัญมากผู้สูงอายุในฝั่งของเกาะโอกินาวานะครับเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเพื่อนๆของเขาเวลารับประทานอาหารถ้าพูดถึงประเภทของอาหารคร่าวๆก็คือจะเป็นผักกับปลาเป็นส่วนใหญ่ซึ่งตรงนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆว่าแท้จริงแล้วการกินผักอย่างเดียวแล้วไม่กินเนื้อเลยมันทำให้อายุยืนจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับแต่ในหนังสือเล่มนี้คนที่อยู่ในฝั่งเกาะโอกินาวาเขาก็แนะนำว่ารับประทานปลาและผักให้เยอะๆบางทีอาจจะเป็นเต้าหู้เป็นถั่วเป็นธัญพืชอะไรก็ได้แต่ถ้าหากให้ผมสรุปบทเรียนสั้นๆมาก็คือทำยังไงก็ได้ให้อาหารในจานของเราเป็นสีรุ้งครับมีผักเยอะๆแล้วก็มีเนื้อประกอบด้วยก็ได้ครับอันนี้เป็นรูปแบบการกินของพวกเขา ตรงนี้จะเป็นปรัชญาส่วนที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ The Path of Ikigai วิถีชีวิตแบบ Ikigai ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านถึงจุดนี้จะรู้สึกเลยว่ามันเรียบง่ายมากเลยในการเข้าถึงความสุขในการมีชีวิตต่อไปจะเป็นส่วนที่3ครับข้อนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ Ikigai คือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับเรารู้สึกถึงเหตุผลหรือความหมายของการมีชีวิตเพราะเรารู้ว่าเราจะอยู่ไปทำไมเท่านั้นเลยครับ ฉะนั้นส่วนข้อที่3ครับ find meaning or purpose of life ครับหาจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายในการมีชีวิตถ้าคุณค้นหาสิ่งนี้เจอคุณจะรู้ว่าคุณจะตื่นเช้ามาไปทำไมฉะนั้นเขาแนะนำไว้แบบนี้มนุษย์จำเป็นต้องมีเหตุผลหรือจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตบางท่านอาจจะเรียกว่าปณิธานบางท่านอาจจะเรียกว่าเป้าหมายนิยามความสำเร็จที่เราตั้งเอาไว้แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านทุกตำราความสำเร็จทุกเล่มครับจะให้ความสำคัญกับเป้าหมายคุณจะต้องมีเป้าหมายชีวิตของคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับเป้าหมายหรอกบางทีคุณอาจจะเปลี่ยนแผนก่อนแต่คุณจะต้องมีเป้าหมายตรงนี้แหละครับเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากผมจะนำเรื่องราวของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาเคยพูดคุยกับนักบินของเขานักบินของเขาครับมาถามกับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะร่ำรวยอยากจะมีอิสรภาพในชีวิตและทางการเงินเขาควรจะตั้งเป้าหมายอะไรบ้างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาแนะนำเอาไว้แบบนี้เขาให้นักบินของเขาลิสต์เป้าหมายชีวิตออกมาเลยแล้วนักบินของเขาก็ลิสต์ออกมาทั้งหมดครับได้ทั้งสิ้น25ข้อ25ข้อนะครับหลังจากนั้นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็บอกกับนักบินของเขาว่าเป้าหมายคุณมีเยอะดีนะเอางี้ทำยังไงก็ได้เอามาแค่3ข้อที่เหลือตัดทิ้งไปให้หมดนักบินก็งงเลยครับอ้าวมีเป้าหมายตั้งเยอะแล้วอยู่ดีๆจะต้องมาตัดเป้าหมายทั้งหมดเขาก็เลยถามแล้วเป้าหมายที่เหลือถ้าผมเลือกมา3ข้อแล้วเป้าหมายที่เหลือผมจะเขียนแล้วให้ความสำคัญได้อย่างไรคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกแบบนี้เลยครับถ้ามันสำคัญตัวคุณในอนาคตจะทำเองหากคุณเลือกเป้าหมายมา25ข้อเชื่อเถอะมันจะไม่มีเป้าหมายไหนสำคัญเลยคุณจะโฟกัสไม่ได้สักเป้าหมายเดียวแต่ถ้าคุณมี3เป้าหมายคุณจะรู้ว่าคุณจะทุ่มเทเวลาและพลังงานไปกับอะไรนี่คือภาพสะท้อนของการมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในชีวิตมันคือการมีเป้าหมายที่แท้จริงผมอยากให้คุณผู้ฟังลองลิสต์เป้าหมายชีวิตของตัวเองออกมาผมเชื่อว่าทุกท่านมีเป้าหมายอยู่ในใจอยู่แล้วบางท่านอาจจะเขียนลงในไดอารี่บางท่านอาจจะจินตนาการเป็นภาพความฝันอยู่ลิสต์ออกมาครับแล้วทำยังไงก็ได้ขอแค่3ข้อ3ข้อพอแล้วและผมกล้าบอกเลยว่ามันจะมีเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งที่ไม่เกิดขึ้น
แต่มันจะเป็นเป้าหมายที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณจะมุ่งไปในทิศทางไหนนี่คือหลักของการตั้งเป้าหมายครับต่อไปบทที่2ก็คือในหนังสืออิคิไกเล่มนี้นะครับเขาได้พูดถึงบทเรียนของคุณวิกเตอร์แฟรงโคลอดีตนักโทษค่ายกักกันอัลสวิทครับในยุคสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าทั้งทุกคนที่ฟังผมอยู่รวมถึงตัวผมต่างมีเหตุผลบางอย่างในการมีชีวิตถึงแม้เราจะตอบไม่ได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรถ้าผมถามคำถามนี้คุณผู้ฟังจะได้นั่งคิดยาวๆเลยถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถามคำถามนี้ให้ตอนนี้ที่คุณกำลังมีชีวิตอยู่กำลังอยู่บนโลกใบนี้กำลังหายใจอยู่เหตุผลอะไรคุณถึงยังไม่ฆ่าตัวตายครับเป็นคำถามที่ตรงไหมครับนี่คือคำถามที่คุณหมอวิกเตอร์ฟรังโคลเอาไว้ถามผู้ป่วยที่มาหาเขาครับทุกๆครั้งที่เขาถามว่าคุณมาหาผมคุณมีความรู้สึกผิดปกติทางความคิดคุณรู้สึกไม่มีความสุขแล้วเหตุผลอะไรล่ะคุณถึงยังไม่ฆ่าตัวตายเขาถามแบบนี้จริงๆครับแล้วคนไข้ทุกคนพอได้นั่งคิดเขารู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่บางคนอาจจะเป็นครอบครัวบางคนอาจจะเป็นความฝันบางคนอาจจะเป็นสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านของตัวเองสิ่งเหล่านี้ล้วนมีความหมายครับนี่คือความมหัศจรรย์ในการมีชีวิตในตอนนี้ที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ทุกอย่างมีเหตุผลในตัวมันเองชีวิตของเรามีความหมายครับนี่คือปรัชญาข้อที่3 Find Purpose ค้นหาปณิธานและจุดมุ่งหมายในชีวิตต่อไปครับผมจะพูดถึงปรัชญาส่วนที่4ปรัชญาส่วนนี้จะทำให้วันของคุณมีความหมายเลย Flow State ครับ Flow ก็คือภาวะลื่นไหลเป็นงานวิจัยของคุณมิฮายีมิกเซนมิฮายีชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับแต่เขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยภาวะลื่นไหลคือช่วงเวลาที่เราทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเรา flow ไปกับมันเราไหลไปกับมันโดยที่เราไม่ได้สนใจโลกรอบข้างเราไม่ได้สนใจเวลาเราแค่รู้สึกว่าเรารู้สึกพึงพอใจในการได้ทำงานนั้นนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า flow state ซึ่งเจ้า flow state สำคัญมากสำคัญถึงขนาดไหนหากชีวิตของเราใน1วันไม่ได้อยู่ในช่วง flow state เลยคุณจะรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำเยอะขนาดไหนคุณจะรู้สึกคุณทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างนั่นคือความสำคัญของ flow state flow state คือสิ่งที่จะรีดเค้นศักยภาพที่อยู่ในตัวเราออกมาให้มากที่สุดเราทุกคนมีงานที่ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมครับการเอางานนั้นเข้าสู่ช่วง flow state ให้ได้คุณจะเจอตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในช่วงเวลาที่ทำงานนั้นเดี๋ยวผมจะเอา how to มาให้นะครับว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสร้างช่วง flow state ออกมาให้เกิดขึ้นต้องทำอะไรบ้างแต่ผมจะเอาตัวอย่างจากคุณจิโร่ครับคุณจิโร่เป็นคนทำซูชิครับหลายท่านอาจจะรู้จักผู้ชายท่านนี้คุณจิโร่ก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่งเขาจะสอนให้ลูกชายเขาทำซูชิเขาหลงไหลในการทำซูชิมากหลงไหลขนาดไหนเขาหลงไหลถึงขนาดที่ว่าต่อให้การทำซูชิของเขามันจะดีจนเขาได้ดาวมิชลินเขาก็ไม่เปิดสาขาเพิ่มเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการทำธุรกิจเขาแค่ต้องการทำซูชิออกมาให้ดีที่สุดถ้าคุณผู้ฟังเคยไปกินซูชิของคุณจิโร่คอมเมนต์ได้นะครับผมยังไม่เคยผมเองก็อยากรู้เหมือนกันแต่เขาเป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจนเขาเกิดมาเพื่อทำซูชิเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำธุรกิจซูชิเขาก็จึงจะมีอยู่สาขาเดียวแต่เพียงแค่สาขาเดียวก็ดังกระชอนไปทั่วโลกครับพอมีลูกชายเขาก็สอนให้ลูกชายของเขาปั้นซูชิซึ่งใช้เวลาเรียนนานมากแต่ทุกๆครั้งที่เขาทำครับเขาเคยไปสัมภาษณ์คุณจิโร่ว่าคุณทำซูชิทุกวันเลยแล้ววันหนึ่งคุณทำหลายชั่วโมงมากคุณไม่เบื่อหรอคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับคุณจะต้องใช้เวลาเกือบทศวรรษกับการปั้นซูชิแล้วก็พยายามคัดสรรปลาออกมาให้ดีที่สุดแต่คุณจิโร่เขาตอบมาแบบนี้ครับผมรู้สึกโฟลว์ทุกครั้งผมรู้สึกว่าผมค้นพบความพึงพอใจมากที่สุดก็เพราะการทำซูชิทุกๆวันที่ผมทำผมจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำผมจะไม่วอกแวกนั่นคือปรัชญาในการทำซูชิของผมและมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนหลงไหลในซูชิที่พวกเราทำนี่คือหนึ่งในผลลัพธ์ของ flow state ต่อไปผมจะเอา how to มาให้คุณผู้ฟังว่าถ้าต้องการสร้าง flow state ให้เกิดขึ้นต้องมีอะไรบ้างมันจะมีหลักๆอยู่3ข้อครับข้อที่1เลือกงานอะไรก็ได้ที่มันมีความท้าทายระดับหนึ่งแต่ไม่มากจนเกินไปสมมุติว่าลิมิตของคุณผู้ฟังอยู่ตรงนี้ความท้าทายของงานมันก็จะต้องไม่เกินลิมิตจะต้องอยู่ประมาณนี้ครับงานแบบนั้นแหละครับที่จะทำให้เราเข้าสู่ช่วง flow state ได้หากงานนั้นมันง่ายจนเกินไปเราจะรู้สึกเบื่อซะก่อนแต่ถ้าหากงานนั้นมันยากจนเกินไป
เราก็จะรู้สึกไม่อยากทำเราก็จะรู้สึกท้อเลือกงานที่เหมาะสมกับความท้าทายสมมุตินะครับยกตัวอย่างในตอนนี้ผมกำลังทำพอดแคสต์อยู่ตอนนี้ผมกำลังอยู่ช่วง flow state นะครับไม่มีอะไรมารบกวนผมทั้งสิ้นห้องผมก็ล็อกโทรศัพท์ผมก็ปิดเครื่องนี่ก็คือหนึ่งใน flow state มันทำให้ตัวผมได้รีดเค้นศักยภาพของตัวเองออกมามากที่สุดคุณผู้ฟังก็ลองดูว่าใน1 วันงานอะไรสำคัญที่สุดงานนั้นแหละครับควรจะอยู่ในช่วง flow state กับข้อที่2 deliberate practice ครับกำหนดเป้าหมายหรือการฝึกแบบประณีตหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านเรื่องของการเพิ่มระดับความเชี่ยวชาญจากหนังสือ Outliers จากหนังสือ Peak จะมีอยู่คำหนึ่งที่เขาฮิตกันมากคำนั้นก็คือ deliberate practice นี่แหละครับคำว่า deliberate practice ก็คือการฝึกวงเล็บอย่างมีเป้าหมายสมมติว่าผมจะวิ่งวันนี้ผมวิ่งได้10 กิโลช่วงอนาคตผมจะต้องวิ่งให้ได้10 กิโลแต่ระยะเวลาลดลงหรือระยะทางเพิ่มขึ้นอะไรก็ได้แต่จะต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้นนี่คือ deliberate practice ครับหากเราฝึกอะไรบางอย่างย่ำอยู่กับที่ฝึกระยะทางเดิมๆฝึกเวลาเดิมๆเราก็จะไม่พัฒนาต่อให้เราจะฝึกมากขนาดไหนพัฒนาการมันก็จะช้าหรือบางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย deliberate practice จึงเป็นคำตอบของการยกระดับความเชี่ยวชาญคุณไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์กว่าคนอื่นคุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่นแต่คุณจะต้องมี deliberate practice ครับฝึกฝนวันแล้ววันเล่ายิ่งคุณฝึกฝนเยอะคุณยิ่งเก่งขึ้นพอคุณเห็นพัฒนาการของตัวเองคุณจะยิ่งหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วพอคุณทำมากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับทุกๆครั้งมันจะกลายเป็น flow state ในทันทีตอนผมอ่านหนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้แบบนี้เลยครับมีนักเขียนอยู่ท่านหนึ่งเป็นนักเขียนการ์ตูนในช่วงการทำงานนะครับเขาจะเข้าไปอยู่ในห้องแล้วก็ปิดห้องเลยเขาจะ flow ไปกับการเขียนของเขาหากมีใครคนใดคนหนึ่งไปรบกวนหรือไปขัดจังหวะเขาโกรธเลยนะครับนี่คือคนญี่ปุ่นครับคนญี่ปุ่นเขาจะยึดถือในเรื่องของการ deep work สูงมากถ้าเราไปกวนเขาจะถือว่าเสียมารยาทได้เลยต่อไปจะเป็นข้อที่3ในการเข้าสู่ flow state ครับ one single task ครับอย่าทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำอย่างใดอย่างเดียวต้องยอมรับจริงๆว่าสมองมนุษย์ครับไม่รองรับการทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันสมมติตอนนี้ผมทำอย่างหนึ่งแล้วอีกสักพักผมไปทำอย่างหนึ่งผมไม่ได้ multitask ครับแต่ผมแค่สลับงานบางอย่างไปเรื่อยๆซึ่งมันจะทำให้ผมไม่สามารถ flow ไปกับงานนั้นได้เลยผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ท้าทายมากเราต้องจัดสภาพแวดล้อมครับอย่างในตอนนี้ถ้าโทรศัพท์ผมเปิดอยู่มันก็มีแนวโน้มสูงมากที่มันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาผมก็จะวอกแวกหรือถ้าผมทำงานอยู่แล้วมีคนเดินมาพูดคุยผมก็จะหลุดจากภวังค์ flow state ได้อย่างง่ายดายหรือถ้าผมทำงานใดงานหนึ่งแล้วผมก็ทำพร้อมหลายอย่างไปในเวลาเดียวกันด้วยผมก็จะจดจ่อกับอะไรไม่ได้เลยซึ่งจริงๆมันอันตรายมากครับเพราะคุณจะเสียเวลาฟรีการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและจดจ่อกับมันจะเป็นคำตอบของ flow state ถ้าคุณทำสิ่งนี้ไม่ได้คุณจะไม่มีทางรีดเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้แล้วคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับถ้าใน1 วันเราไม่มีงานที่เป็น flow state เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างนี่คือความสำคัญของข้อนี้ครับต่อไปผมจะพูดถึงส่วนที่5ผมจะนำ case study จากคนที่มีอายุยืนแล้วก็มีวิถีแบบอิคิไกนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถอดบทเรียนจากพวกเขาดูว่าพวกเขาทำอะไรกันพวกเขามีกรอบความคิดแบบไหนเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับบทสัมภาษณ์จากหนังสือเล่มนี้ครับเขาไปสัมภาษณ์คนสูงอายุที่เกาะโอกินาวาในตอนนั้นเขาเห็นว่ามันจะมีอยู่บางบทเรียนที่พวกเขามักจะเสนอออกมาเหมือนกันจะมีดังนี้ครับข้อที่1 don't worry อย่าเครียดครับอย่ากังวลทุกอย่างในชีวิตจะมีทางออกในตัวมันเองเดี๋ยวผมจะอ่านประโยคนี้ให้ฟัง Here everyone gets along we try not to cause problems spending time together and having fun is the only thing that matters ทุกอย่างจะเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นอย่าพยายามสร้างปัญหาหรืออย่าพยายามกังวลกับปัญหาใช้เวลาเพื่อสนุกดื่มด่ำกับชีวิตนั่นคือสิ่งเดียวที่มันสำคัญจงอยู่กับปัจจุบันนี่คือคำแนะนำข้อที่1จากพวกเขาผมชอบประโยคนึงที่เขาได้เขียนไว้มากเลยครับความลับของการมีอายุที่ยืนยาวพร้อมความสุขคือการทำให้จิตใจยังเยาว์วัยครับอย่าปล่อยให้จิตใจแก่ตัวถึงแม้ร่างกายจะแก่เปิดใจให้กับผู้คนยิ้มให้กับพวกเขาหัวเราะไปกับพวกเขาถ้าคุณเปิดใจแล้วก็ยิ้มให้กับผู้คนรอบข้างลูกหลานของคุณหรือทุกคน
ก็ต้องการที่จะพบเจอคุณและความสัมพันธ์มีความหมายต่อความสุขในชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่คือข้อที่1 Don't worry อย่าเครียดครับอย่ากังวลมากจนเกินไปทุกอย่างในชีวิตเรามีเวลาแก้ทั้งชีวิตมันมีทางออกต่อไปคำแนะนำอย่างที่2 cultivate good habits สร้างนิสัยที่ดีครับนิสัยมีผลกับความสุขและวิถีชีวิตของความสงบด้วยตรงนี้ผมจะอ่านให้ฟังเขาพูดไว้แบบนี้ครับ The key to staying sharp in old age is in your fingers from your fingers to your brain and back again if you keep your fingers busy you will live to see 100พยายามทำให้มือหรือนิ้วของเรามีอะไรให้ทำงานนั่นเองตราบใดก็ตามถึงแม้เราจะแก่ตัวแต่ถ้าเราไม่ปล่อยให้นิ้วของเราว่างเราก็จะมีอายุยืนยาวครับคุณอาจจะเจอ100ปีก็ยังได้บางคนก็บอกว่าการตื่นเช้ามาออกกำลังกายคือวิธีสู่อายุที่ยืนยาวคือวิธีที่ตอบโจทย์กับอิคิไกมากที่สุดอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับการตื่นเช้ามาออกกำลังกายก่อนโดยเฉพาะเช้ามืดมันจะทำให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับวันนั้นได้ถ้าเราตื่นมาแล้วทำสิ่งที่มีความหมายทำสิ่งที่ท้าทายก่อนวันนั้นมันก็จะง่ายครับทำเรื่องยากแล้วชีวิตก็จะง่ายนั่นเองนิสัยการกินของพวกเขาแน่นอนคนญี่ปุ่นต้องพูดถึงผักกับปลาอย่างแน่นอน Eating vegetables it helps you live longer กินผักให้เยอะมันจะช่วยให้คุณมีอายุที่ยืนยาวฉะนั้นบทสรุปของการสร้างนิสัยข้อนี้ก็คือ To live a long time you need to do 3 things exercise to stay healthy eat well and spend time with people สิ่งที่คุณต้องทำเพื่ออายุที่ยืนยาวมีหลักๆอยู่3อย่างออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงกินให้ดีและใช้เวลากับผู้คนวงเล็บที่ดีครับนี่คือคำแนะนำอย่างที่2จากพวกเขานะครับคำที่3 nurture your friendships every day ปลูกความสัมพันธ์ที่ดีทุกวันครับความสัมพันธ์มีผลต่อความสุขหากคุณผู้ฟังยังจำงานวิจัยที่โด่งดังที่สุดและยาวนานที่สุดจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เขาตอบมาอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่มีอิทธิพลกับความสุขและความทุกข์ของมนุษย์มากที่สุดคือความสัมพันธ์ไม่ใช่เงินไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่งานแต่เป็นความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์มากเลยสำหรับความเป็นมนุษย์ที่น่าแปลกก็คือผมยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าผมจะเป็นคนมาพูดประโยคนี้ตัวผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบโลนวูฟหรือชอบลุยเดี่ยวครับแต่พอมาถึงจุดหนึ่งก็เริ่มรู้แล้วว่าถ้าจะทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ยังไงก็จะต้องพึ่งคนยังไงก็จะต้องพึ่งพาทีมเราไม่สามารถไปให้ไกลที่สุดได้ด้วยตัวคนเดียวครับเราต้องพึ่งความสัมพันธ์เขาแนะนำเอาไว้แบบนี้เลย talking each day with the people you love that's the secret to a long life พูดคุยกับคนที่คุณรักทุกวันนั่นคือความลับของการมีอายุที่ยืนยาวต่อไปจะเป็นคำแนะนำข้อที่4นะครับ live an unhurried life อย่าเร่งรีบครับอย่าใช้ชีวิตให้เร่งรีบผมว่าข้อนี้ค่อนข้างท้าทายใช้ชีวิตให้ช้าลงเมื่อไหร่ที่คุณเร่งรีบคุณจะไม่มีทางโอบรับความสวยงามของปัจจุบันได้เลยการไม่เร่งรีบเป็นคำตอบครับสิ่งนี้ผมว่าฝึกได้หากคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆในทุกวันนี้ทุกอย่างมันต้องเร็วไปหมดเลยเราจะต้องแข่งขันถ้าเราช้าเราอาจจะโดนทิ้งไว้ข้างหลังแต่จริงๆแล้วคุณอาจไม่ต้องรีบขนาดนั้นครับคุณมีเวลาให้จัดการชีวิตเหลือเฟือเพียงแค่ว่าความรู้สึกเจ้าโฟโมเนี่ยแหละครับความโฟโมทำให้เราคิดไปเองว่าจะต้องเร่งรีบทั้งที่ความเป็นจริงแล้วหากเราทำอะไรด้วยความเร่งรีบบางทีผลลัพธ์อาจจะกลายเป็นความล้มเหลวจากที่จะได้เดินหน้ามันเลยกลับกลายเป็นถอยหลังการใช้ชีวิตให้ช้าลงคือคำตอบของวิถีแห่งอิคิไกครับมีคำแนะนำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอ่านให้ฟัง My secret to a long life is always saying to myself slow down and relax you live much longer if you are not in a hurry ความลับของการมีอายุที่ยืนยาวก็คือช้าๆผ่อนคลายลื่นไหลไปกับชีวิตคุณจะมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นถ้าคุณไม่เร่งรีบให้มันครับต่อไปจะเป็นข้อที่5 be optimistic มองโลกในแง่ดีทุกอย่างในชีวิตมีโอกาสในตัวมันเองไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีหรือเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคทุกอย่างมีข้อดีมองข้อดีครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลย Every day I say to myself today will be full of health and energy live it to the fullest ทุกๆวันเขาจะบอกกับตัวเองว่า
วันนี้จะเป็นวันที่เขามีสุขภาพที่ดีและมีพลังงานเขาจะใช้ทุกวันให้เป็นวันที่มีชีวิตอย่างเต็มที่นั่นคือการ optimistic ครับมองทุกอย่างในแง่ดีวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเราวันนี้จะเป็นวันที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่หากวันนี้เจอปัญหาบางอย่างแสดงว่าวันนี้เราจะสามารถเติบโตได้จากการก้าวผ่านปัญหานั้นทุกอย่างมีข้อดีในตัวมันเองครับคุณผู้ฟังจะสังเกตได้ว่ารูปแบบวิถีชีวิตของเขาเรียบง่ายมากเลยตอนที่ผมอ่านไม่มีประโยคไหนที่เขาพูดถึงเงินเลยครับไม่มีเลยเราจะมาดูส่วนที่ 6 กันคุณผู้ฟังได้เรียนรู้กับส่วนที่ 5 ไปแล้วว่าเขามีวิถีชีวิตแบบไหนเขาให้คำแนะนำอะไรกับคนรุ่นหลังบ้างกับส่วนที่ 6 embrace the present อยู่กับปัจจุบันให้เป็นครับการอยู่กับปัจจุบันมันเกี่ยวข้องอะไรกับความสุขการอยู่กับปัจจุบันครับในชีวิตของเราปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีครับในตอนนี้ที่คุณผู้ฟังกำลังฟังคลิปผมอยู่นั่นคือสิ่งเดียวที่คุณมีในชีวิตนั่นคือสิ่งเดียวที่ท่านจับต้องและสัมผัสได้ครับส่วนที่เหลือมันเป็นอดีตหรือไม่ก็อนาคตมันไม่ได้อยู่กับเราปัจจุบันเท่านั้นครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับหากคุณอยู่กับปัจจุบันเป็นทั้งลมหายใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณจะมีความสุขเพิ่มสูงมากโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวครับมันคือเหตุผลของการอยู่กับปัจจุบันคุณจะรู้สึกว่าคุณได้โอบรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นความสุขเล็กๆครับแต่ความสุขเล็กๆนี่แหละเมื่อมันรวมตัวกันมากขึ้นเข้ามันจะกลายเป็นความสงบสุขในจิตวิญญาณและคุณก็จะรู้สึกพึงพอใจในชีวิตนั่นเองผมจะมีหลักอยู่3อย่างนะครับหลักของการอยู่ปัจจุบันข้อที่1คืออย่ายึดติดกับวิถีชีวิตและสิ่งของมากเกินไปครับการไม่ยึดติดกับที่นี้อาจจะเป็นทั้งงานความสัมพันธ์ผลตอบแทนอย่าได้ยึดติดเมื่อใดที่คุณยึดติดคุณจะไม่อยู่กับปัจจุบันเขาแนะนำเอาไว้แบบนี้เลยเมื่อคุณยึดติดกับสิ่งที่ครั้งหนึ่งคุณได้รับมาแต่เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะต้องคืนไปถ้าคุณผู้ฟังยังจำปรัชญาสโตอิกได้ทุกอย่างในชีวิตที่เรามีอยู่เราแค่ยืมมาแต่เมื่อใดก็ตามที่เรายึดติดเท่านั้นแหละเราจะกลายเป็นทาสของสิ่งของที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเจ้านายมันแท้ๆฉะนั้นครับอย่ายึดติดข้อที่2เผชิญกับความท้าทายและความเสี่ยงครับจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องของ resilience กับ anti fragility ครับ resilience ก็คือเมื่อเจอปัญหาล้มแล้วลุกซึ่งชาวญี่ปุ่นครับเขายึดถือในปรัชญานี้มากล้ม7ลุก8เขาจะมีสุภาษิตของเขาเลยนานาโคโรเบียโอเคล้ม7ครั้งลุก8ครั้งไม่ว่าจะผิดพลาดล้มเหลวสักกี่ครั้งก็ไม่ย่อท้อลุกขึ้นมาสู้ใหม่นี่จะเป็นภาพสะท้อนของ resilience ครับส่วน anti fragility ทุกๆครั้งที่คุณลุกขึ้นมาจากการเผชิญหน้ากับปัญหาได้คุณจะเก่งขึ้นและเมื่อคุณเติบโตขึ้นมันเปรียบเสมือนคุณสามารถต่อต้านความเปราะบางในตัวเองเพราะคุณจะเก่งขึ้นจากอุปสรรคที่เข้ามานั่นเองล้ม7ลุก8หากเจอปัญหาตอนนี้อย่ายอมแพ้คุณมีเวลาแก้ไขปัญหาทั้งชีวิตขอแค่คุณกล้าเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญก็เพียงพอแล้วกับส่วนที่3ก็คือการที่คุณจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้มันจะมีปัจจัยบางอย่างที่คุณจะต้องใส่ใจครับ get rid your trash เอาขยะออกไปจากชีวิตขยะในที่นี้คือทุกสิ่งที่มันบั่นทอนขวัญกำลังใจในชีวิตของเราอย่างที่1ออกห่างจากอาหารที่ปรุงแต่งมากจนเกินไปเพราะทุกๆครั้งที่เรากินอาหารพวกนี้เราจะรู้สึกผิดกับตัวเองเราจะรู้สึกไม่มีความสุขคุณผู้ฟังเคยกินขนมที่มันหวานมากเลยไม่มีประโยชน์เลยตอนเรากินเรารู้สึกมีความสุขแต่พอกินเสร็จรู้สึกผิดรู้สึกไม่มีความสุขกับตัวเองเลยเขาแนะนำไว้แบบนี้เลยครับอย่ารับอาหารแบบนั้นเข้ามาเยอะเกินอย่าลืมนะครับว่าอาหารคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เรามีชีวิตหากรับเชื้อเพลิงดีชีวิตก็ดีถ้าเชื้อเพลิงไร้ประโยชน์ชีวิตก็จะไร้คุณค่านี่คือข้อที่1ข้อที่2หลีกเลี่ยงการใช้เวลากับคนที่บั่นทอนคุณค่าในชีวิตข้อนี้ตรงตัวครับหากเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลยบั่นทอนขวัญกำลังใจพูดจาไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเราจะมีความสุขได้อย่างไรจริงไหมครับฉะนั้นข้อนี้อยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนความสัมพันธ์รอบตัวถ้าความสัมพันธ์รอบตัวของเราไม่ดีความสุขอย่าได้นึกถึงข้อที่3อย่าใช้เวลาเกิน20นาทีกับโซเชียลมีเดียครับโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ทำให้เราเท่าทันโลกทำให้เราเชื่อมต่อได้ก็จริงแต่มันทำให้การเปรียบเทียบเกิดขึ้น
แล้วอย่างหลังมันเกิดขึ้นมากกว่าด้วยซ้ำตัวผมเองก็เอาปรัชญาข้อนี้มาใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าโซเชียลมีเดียครับถ้าจะเข้าไปจริงๆก็คือทำงานนั่นเองแต่ถ้าเข้าไปไถหรือไปดูอะไรเพื่อความเพลิดเพลินจะไม่ค่อยมีครับน้อยมากไม่เกิน20นาทีแล้วชีวิตมันดีขึ้นจริงๆเพราะโซเชียลมีเดียเขาต้องการเวลาของเราเวลาคุณผู้ฟังเปิดเข้าไปในแอปไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ตามสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือเวลาเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เราอยู่กับแอปเขาให้นานที่สุดมันก็จะอิงอยู่กับข่าวด้านลบเรื่องราวดราม่าเรื่องราวคลิกเบสนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะต้องระวังเพราะคุณมีโอกาสสูงมากที่จะถูกตกจากเนื้อหาที่มันดราม่ามากกว่าเนื้อหาที่มีประโยชน์เนื้อหาที่มีประโยชน์อย่างที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่ถ้าเทียบกับเนื้อหาดราม่าความสนุกมันอาจจะต่างกันใช่ไหมครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ไปในทิศทางไหนความสำเร็จเป็นเรื่องยากความสำเร็จต้องพึ่งนิสัยที่ดีนิสัยที่ดีทำได้ยากตอนนี้ท่านก็กำลังทำอยู่ครับเรียนรู้อยู่นั่นเองอันนี้คือส่วนที่6นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันแล้วการล้ม7ลุก8ไม่ยอมแพ้กับชีวิตถ้าคุณมีกรอบความคิดแบบนี้คุณจะมีความสุขชีวิตบางทีปัญหาก็จะเข้ามาบางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยแต่การเปลี่ยนให้ปัญหาเป็นโอกาสหรือจะเปลี่ยนให้ปัญหาเป็นอุปสรรคที่ใหญ่กว่าอันนั้นแหละครับอยู่ในการควบคุมของเราต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนสรุปของอิคิไกกฎ10ข้อของอิคิไกเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอ่านให้คุณผู้ฟังเลยว่ากฎทั้ง10ข้อถ้าเราจะเอาวิถีชีวิตของอิคิไกไปใช้ตั้งแต่วันนี้มีอะไรที่ต้องรู้บ้างกฎข้อที่1ครับ stay active don't retire ทำงานอยู่ตลอดเวลาอย่าเกษียณครับเขาบอกแบบนี้เลยอย่าเกษียณตัวเองคุณต้องทำงานคุณอาจจะไม่ต้องทำงานเพื่อเงินแล้วก็ได้ถ้าถึงตอนนั้นนะครับแต่คุณต้องไม่เกษียณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดทำงานคุณจะมีความสุขเพียงแค่เดือน2 เดือนเท่านั้นแหละแล้วหลังจากนั้นคุณจะรู้เลยว่าการไม่มีความหมายในการมีชีวิตมันน่าเจ็บปวดขนาดไหนข้อที่2 take it slow ทำอะไรให้ช้าลงไม่ต้องรีบยิ่งคุณรีบชีวิตยิ่งสั้นแต่ถ้าคุณทำอะไรให้ช้าลงชีวิตจะยืนยาวเพราะ 1. คุณได้อยู่กับปัจจุบัน 2. คุณได้โฟกัสกับสิ่งที่คุณทำมันจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพราะคุณอยู่ในช่วง flow state นั่นเองข้อที่ 3. don't fill your stomach อย่ากินอิ่มเกินพอดีครับคุณผู้ฟังยังจำกฎ 80% ได้หรือเปล่าพยายามอย่าให้ท้องแน่นครับเพราะเมื่อมันแน่นเกินไปคุณจะรู้สึกว่ามันทรมานมากในการใช้ชีวิตฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับอย่าเติมอาหารเยอะจนเกินไปข้อที่ 4 surround yourself with good friends รายล้อมตัวเองไปด้วยมิตรภาพที่ดีข้อนี้ผมขอให้ทุกท่านได้ทบทวนความสัมพันธ์รอบตัวอีกครั้งหนึ่งใครก็ตามที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามีขวัญกำลังใจรู้สึกดีโดยที่เขาไม่ได้เอ่ยอะไรออกมารักษาเขาไว้ให้ดีครับข้อที่ 5 get in shape for your next birthday รักษาหุ่นต้อนรับปีหน้ารักษาหุ่นครับเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้หุ่นของเราหุ่นที่คุณผู้ฟังเห็นอยู่ที่ตัวท่านเห็นในกระจกดูแลเขาให้ดีเมื่อเรามีหุ่นที่มันเกินมาตรฐานหรือเกินความพอดีคุณจะไม่มีความสุขโดยอัตโนมัติโรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมาด้วยฉะนั้นผมกล้าบอกเลยว่าไม่มีของขวัญชิ้นไหนที่จะดีไปกว่าการรักษาหุ่นให้ตัวเองในปีหน้าแล้วครับนี่คือข้อที่ 5 ข้อที่ 6 smile ยิ้มครับยิ้มเยอะๆเวลาพูดคุยกับคนยิ้มให้พวกเขาหัวเราะไปกับพวกเขาแล้วคุณจะมีวิถีชีวิตแห่งอิคิไกข้อที่ 7 reconnect with nature เชื่อมต่อกับธรรมชาติให้บ่อยครับธรรมชาติในที่นี้อาจจะเป็นการเดินเล่นในสวนการปลูกต้นไม้หรืออะไรก็ตามต้องยอมรับว่ารหัสพันธุกรรมของเรายังเชื่อมต่ออยู่กับธรรมชาติอยู่ป่าคอนกรีตเพิ่งเกิดมาได้ไม่นานแต่ต้นไม้ใบหญ้าทะเลแสงอาทิตย์แสงจันทร์เป็นสิ่งที่อยู่กับบรรพบุรุษของเรามานานเราผูกพันกับธรรมชาติเหล่านี้มากยิ่งกว่าสิ่งใดๆครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคุณผู้ฟังไปเดินเล่นกับธรรมชาติไปอยู่กับธรรมชาติแล้วรู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูกถ้าเทียบกับป่าคอนกรีตนี่ก็คือคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับฉะนั้นข้อนี้ตรงตัว reconnect with nature ข้อที่ 8 give thanks ขอบคุณครับขอบคุณคนที่ทำอะไรให้เราและขอบคุณชีวิตนั่นเอง gratitude mindset ครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชีวิต
ถ้าเราไม่เคยแม้แต่จะขอบคุณความสัมพันธ์ที่ดีหรือสิ่งของผลตอบแทนที่เราได้รับมา เราจะไม่เห็นคุณค่าในการมีชีวิตเลยถ้าเราขอบคุณไม่เป็น ฉะนั้นขอบคุณชีวิตให้เป็นครับ ข้อที่ 9 live in the moment อยู่กับปัจจุบันครับ ในข้อนี้อย่างที่ผมได้พูดไปในตอนแรกเลย อยู่กับปัจจุบันให้เป็น และข้อสุดท้าย follow your ikigai ข้อนี้คุณผู้ฟังยังจำ4วงกลมวงแรกที่ผมให้คุณค้นหาได้ไหมครับ นั่นคือเหตุผลที่เรายังมีชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตเพื่อตามอิคิไกของตัวเอง ถ้ายังหาวงกลมทั้ง4วงไม่เจอ นั่นแหละครับ เหตุผลของการมีชีวิต เรามีชีวิตเพื่อที่จะหาวงกลมทั้ง4วงให้ครบ และเมื่อหาครบแล้ว มันก็จะเป็นวิถีชีวิตที่มุ่งตรงไปสู่อิคิไกของเราอย่างแท้จริง อะไรคือสิ่งที่คุณรัก อะไรคือสิ่งที่โลกต้องการ อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วได้ผลตอบแทน และอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีครับ นี่ก็เป็นบทสรุปจากปรัชญาอิคิไกนะครับ เป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วรู้สึกอบอุ่นจิตใจตัวเองมากเลย และถ้าคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับ หนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ และแน่นอนครับ การพัฒนาตัวเองตำราทุกเล่มล้วนมีความแตกต่าง แต่ความแตกต่างนั่นแหละ มันจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่มาเชื่อมต่อกันสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุด หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญที่ช่อง The Secret Diary เป็นช่วงเวลาที่ตัวผมถูกสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับทีมงาน เป็นความรู้ที่ผมอาจจะยังไม่เคยได้เอามาพูดในช่องนี้ครับและถ้าหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับหาอิคิไกของตัวเองให้เจอนะครับสวัสดีครับ